ความสุขและปัญญาเกิดได้เฉพาะปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น สวัสดีครับผู้ฟังที่เคารพ เราเคยสังเกตไหมว่าชีวิตของเรามักจะวิ่งอยู่สองที่เสมอ ไม่ก็วิ่งกลับไปหาอดีต ไม่ก็วิ่งไปหาอนาคต แต่แทบไม่เคยหยุดอยู่กับปัจจุบันขณะจริงๆเลย ทั้งที่ความจริงแล้วตามคำสอนของพระพุทธเจ้าความสุขที่แท้จริงและปัญญาที่แท้จริงเกิดขึ้นได้เพียงปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นอดีตผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงควบคุมไม่ได้มีแต่ปัจจุบันขณะนี้เท่านั้นที่เป็นของจริง 1. ทำไมความสุขจึงเกิดได้เฉพาะปัจจุบันลองพิจารณาดูง่ายๆเวลานึกถึงอดีตที่ผิดพลาดใจเรารู้สึกอย่างไรบางคนทุกข์เสียใจเสียดายโทษตัวเองแต่สิ่งที่เรากำลังทุกข์นั้นไม่ได้อยู่ในอดีตจริงๆมันเกิดในใจตอนนี้หรือเวลาคิดถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดกลัวว่าจะล้มเหลวกลัวว่าจะสูญเสียความกลัวนั้นก็ไม่ได้อยู่ในวันพรุ่งนี้แต่มันเกิดในปัจจุบันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะสุขหรือทุกข์มันเกิดที่ใจในขณะนี้เสมอถ้าใจฟุ้งไปอดีตหรืออนาคตความสุขก็หายไปทันทีเพราะใจไม่ได้อยู่กับความจริงที่กำลังปรากฏ 2. ปัญญาก็เกิดได้เฉพาะปัจจุบันเช่นกันปัญญาในทางพุทธศาสนาไม่ใช่ความจำเก่งไม่ใช่การรู้ทฤษฎีมากแต่คือการเห็นความจริงตามที่มันเป็นเห็นว่ารูปก็ไม่เที่ยงความรู้สึกก็ไม่เที่ยงความคิดก็ไม่เที่ยงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปการเห็นแบบนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ไม่ได้เกิดตอนเมื่อวานไม่ได้เกิดตอนพรุ่งนี้แต่มันเกิดตอนที่สติกำลังรู้อยู่ในขณะนี้ถ้าขณะนี้ใจรู้ทันว่ากำลังโกรธนั่นคือปัญญาเริ่มเกิดแล้วถ้าขณะนี้ใจรู้ทันว่ากำลังกังวลนั่นคือปัญญากำลังทำงานปัญญาไม่เกิดจากการบังคับให้ใจดีแต่เกิดจากการรู้ความจริงของใจในปัจจุบัน 3. ตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันสมมุติว่ามีคนพูดไม่ดีใส่เราปกติใจจะโกรธทันทีแล้วความคิดก็จะพาไปต่อเขาไม่เคารพเราคราวหน้าเราจะเอาคืนแต่ถ้าขณะนั้นเรามีสติรู้ทันว่านี่คือความโกรธเพียงแค่รู้ไม่ต้องห้ามไม่ต้องด่าใจตัวเองแค่รู้ว่าความร้อนกำลังเกิดความไม่พอใจกำลังเกิดแล้วดูมันไปสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆเบาบางลงแล้วดับไปตรงนั้นเองเราจะเห็นความจริงว่าแม้แต่ความโกรธก็ไม่เที่ยงการเห็นแบบนี้แหละคือปัญญาที่เกิดในปัจจุบันและเมื่อใจไม่ถูกความโกรธลากไปความสงบก็เกิดขึ้นทันทีนี่คือความสุขที่เกิดจากความเข้าใจไม่ใช่ความสุขจากการได้สิ่งที่อยากได้ 4. ทำไมเราจึงพลาดปัจจุบันขณะอยู่เสมอเพราะใจของเราถูกฝึกให้คิดมาทั้งชีวิตแต่ไม่เคยถูกฝึกให้รู้เราชอบแก้ปัญหาด้วยการคิดแต่ความคิดจำนวนมากกลับสร้างความทุกข์มากกว่าเดิมพระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องสติคือความระลึกรู้ตัวเมื่อมีสติใจจะกลับมาอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกที่กำลังเกิดพอมีสติเราจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเมื่อเห็นความไม่เที่ยงบ่อยๆความยึดมั่นก็จะค่อยๆคลายลงและเมื่อความยึดมั่นลดลงความทุกข์ก็ลดลงทันที 5. ฝึกอย่างไรให้เข้าถึงปัจจุบันขณะเริ่มง่ายๆขณะนี้ลองหยุดฟังสักนิดแล้วรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ต้องทำให้ลึกไม่ต้องบังคับแค่รู้ว่ากำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออกเพียงเท่านี้ใจก็กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้ว
หรือเวลาทำงานบ้าน เดิน ล้างจาน ขับรถ ลองรู้สึกตัวว่ากำลังเดิน กำลังหยิบ กำลังเคลื่อนไหว ชีวิตประจำวันธรรมดานี่เองคือสนามฝึกสติที่ดีที่สุด ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอเวลาว่าง เพราะปัจจุบันมีอยู่เสมอ และปัญญาก็รอเกิดอยู่เสมอเช่นกันทุกฟังทุกท่านครับ ความสุขไม่เคยอยู่ในอดีต ไม่เคยอยู่ในอนาคต มันอยู่ที่ความตื่นรู้ในปัจจุบันขณะนี้ ปัญญาก็ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอวันที่สมบูรณ์แบบ มันเกิดได้ในลมหายใจนี้ ในความรู้สึกนี้ ในขณะที่กำลังฟังอยู่นี้เอง ขอเพียงเราหยุดแล้วรู้ วันนี้อยากชวนทุกท่านลองให้โอกาสกับปัจจุบันขณะมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง อาจเริ่มจาก1 นาทีแล้วค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วท่านจะค้นพบด้วยตัวเองว่า ความสุขและปัญญาไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ และอยู่กับผู้ที่มีสติรู้เท่านั้น ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจฟัง ขอให้ทุกลมหายใจเป็นลมหายใจแห่งความตื่นรู้ และนำไปสู่ความสงบที่มั่นคงภายในใจ เจริญในธรรมทุกท่านครับ สาธุ